잡은 준비했잖아 이제 그만해줄래 왜 하필 너에게 빠졌을까 그래도 좋은 걸 왜 이럴까 해줄까 진짜 조금만 빨리 빨리 보고 가 왜 이래 몰라 예쁜 척 미친 척 아무리 귀여운 척 해봐도 모른 척 힘 빠지게 만들어 참았다 보고 싶다 말하면 항상 바쁜다면 대충 넘어가 있잖아 영혼 없는 대답은 저기 있잖아 이제 그만해줄래 왜 하필 너에게 빠졌을까 그래도 좋은 걸 왜 이럴까 해줘봐 진짜 보고 가 얼른 보고 가 조금만 빨리 보고 가 왜 이래 몰라 보고 가 Yeah 네가 정말 보고파 왜 모르겠어 맘 아파 왜 이리 넌 어른처럼 차가운지 알고파 보고 싶어 조금씩 살금살금 다가와 천천히 완전히 Baby I saw no call 나빴어 왜 이겠어 닮았어 네가 정말 좋았어 해줘봐 진짜 보고 가 얼른 보고 가 조금만 빨리 보고 가 왜 이래 몰라 해줘봐 진짜 보고 가 얼른 보고 가 조금만 빨리 보고 가 왜 이래 몰라น่ารักมาก เดี๋ยวเราก็ขอบคุณน้องๆแบบด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นนะคะ มิ้นท์มาทั้งทีเนี่ยรู้ว่าตอนนี้ก็เตรียมตัวคัมแบ็กแล้วก็ยุ่งมากเลยทีเดียว อยากให้มิ้นท์อัปเดตได้ไหมอยากให้มิ้นท์นะคะอัปเดตนิดนึงว่ามีอะไรความคืบหน้าของเรา อ๋อ ก็สำหรับมิ้นท์นะคะตอนนี้ ค่ะ ใช่ไหมคะก็เตรียมตัวสำหรับเพลงใหม่อยู่ เฮ้ย อ่าแต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องบอกว่ารอติดตามกัน น้องมิ้นพูดถึงว่าการที่เราไปทำงานตรงโน้นที่โน่น ค่ะ เหนื่อยไหมถามเอาจริงๆเหนื่อยไหมตั้งแต่วันแรกที่ไปจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับ ตอนนี้ประมัน5 ปีแล้วค่ะ ใช่ โอ้คือเราไปตั้งแต่กี่ขวบอะครับ โอ้ย ใช้คำว่ากี่ขวบ 17 16 15 16ค่ะ 15 16ตอนนั้นเราทำอะไรกันอยู่ครับพี่ส้ม โดดยาง เล่นมาเก็บเดี๋ยวก่อน15 16ทำอะไรกันอยู่ครับ ในนี้มีใคร15 16มั่งมีป่ะ อุ้ยเดี๋ยวนี้เด็กๆน่าจะเริ่มแล้วนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมน้อง เด็กๆอุ้ย5 ขวบนี่ก็เริ่มเต้นกันแล้วนะคะ เริ่มเต้นกันแล้ว แล้วเป็นไงคะการไปฝึกที่นู่นเรา15 16แล้วเราไปอยู่ที่นู่นแล้วเราก็ต้องเจอการฝึกที่หนักหน่วงเราผ่านมาได้ยังไงเราทำยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่ามันเหนื่อยมากนะคะ ใช่แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอ่ะมีจุดมุ่งหมายใช่ไหมคะมีเป้าหมายว่าเราอยากจะเป็นอะไร เราก็แบบว่ามันก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ไม่แบบถ้าเรามั่นใจแล้วเราตั้งใจจริงๆอ่ะมันก็แบบไม่ได้เหนื่อยมากอย่างที่เราคิดค่ะ แล้วมิ้นท์มีเคล็ดลับไหมคะทำไมถึงทำให้เราเต้นเก่งร้องเพลงเก่งได้มันอย่างนี้ เต้นเก่งเหรอค่ะซ้อมเยอะๆค่ะ มีคำเดียวใช่ต้องซ้อมเยอะๆจริงๆค่ะ ซ้อมและซ้อม ใช่ค่ะ คือถ้าใครเคยตามหรือเคยดูคลิปเนี่ยแบบมินคือเต้นเก่งมาก ใช่ เต้นได้แม้กระทั่งบีบอย ใช่ค่ะ ทำยังไงถึงเต้นบีบอยได้ เพราะมิ้นท์เป็นคนชอบเต้นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชอบแบบศึกษาวิธีการเต้นหรือว่าแบบท่าเต้นใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะสไตล์ใหม่ๆ แล้วก็ชอบแบบไปลองอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วบีบอยนี่คือมีคนสอนไหมหรือว่าเราดูเองซ้อมเองหัด ตอ เอน ง แรกก็ดูเองค่ะ แล้วก็ฝึกเองเหมือนกัน แล้วก็หลังๆ ก็เริ่มแบบว่ามีครูมาสอนไปถามรุ่นพี่ว่าแบบเฮ้ยอันนี้ท่านี้เต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครูพักรักจำ ครูพักรักจำ ใช่ อ่า ต้องแบบว่าขยันนิดนึง
ขยันนอกเหนือจากการซ้อมเต้นแล้วค่ะแน่นอนว่าไปอยู่ที่นู่นนะมันก็ต่างภาษาเนอะต่างบ้านต่างเมืองกับเรา ใช่ค่ะ มิ้นมีวิธีปรับตัวยังไงบ้างตอนแรกมันมีปัญหาไหมหรือมีอะไรขำๆจะเล่าให้เพื่อนๆฟังไหม มีปัญหาแน่นอน มีปัญหา การสื่อสารก็ไม่รู้เรื่องแล้ว เออ ค่ะก็ตอนแรกไปใช่ไหมคะก็งูปลากันนี่แหละค่ะแบบว่าแบบทำไม้ทำมือกันว่าแบบอยากจะทำอะไรอยากกินข้าวก็แบบอย่างเงี้ยอยากกินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เออ ก็จะทำแบบตลกก็คืออย่างแรกเลยมิ้นท์อะเป็นแบบคนไทยไม่รู้ภาษาเกาหลีเลยใช่ไหมคะแล้วเพื่อนโทยีเป็นคนต่างจังหวัดหนูก็ไม่รู้ว่าสำเนียงต่างจังหวัดเขามีด้วย มันก็คือเหมือนสำเนียงบ้านเราที่แบบใช่สำเนียงสุพรรณสำเนียงอีสานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ ค่ะ เขาแค่บ้านเขาก็มีเหมือนกัน เออ ก็ไม่ทราบโทฮีก็ฟังโทฮีพูดทุกวัน ฟังโทฮีพูดทุกวัน และสรุปเอาไปใช้เอง คนขำกันหมดเลยค่ะ บอกว่ามิ้นพูดเหนือได้เหรอ กลายเป็นแบบเกาหลี ใช่อ่ะ เออ คือจริงๆอะต้องสารภาพเลยเราอะครั้งแรกที่เห็นมิ้นท์เนี่ยตอนนั้นพี่ไปเกาหลี ค่ะ แล้วก็ดูรายการทีวีเสร็จแล้วก็แบบเขาก็แบบเอ้ยเป็นรายการทีวีที่มีเด็กไทยมาออกคู่กับคนหนึงที่เป็นฝรั่งเศสอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเราก็รู้ว่าเด็กไทยคนนี้พูดเกาหลีเก่งมากจริงๆก็เนอะอย่างที่น้องบอกนะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นนะคะหรือภาษามันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็การฝึกซ้อม ใช่ค่ะ 5 ปีท้อไหมครับมิ้น อืม ต้องบอกว่าปีแรกๆเนี่ยคนเรามันต้องมีท้ออยู่แล้วค่ะมิ้นเชื่อทุกคนแหละบอกไม่ท้อนี่แบบไม่ใช่แล้ว ไม่ท้อนี่แบบว่าเอ้ยโกหกแล้วแหละ ใช่ ใช่ไหม ใช่มันท้ออยู่แล้วค่ะ แต่อยู่ที่เราเลือกว่าเราจะถอยหรือเปล่า ใช่ท้อได้ร้องไห้ได้ แต่ว่าห้ามถอยอย่างเดียว เราต้องแบบว่าคีปไว้ว่าความฝันเราคืออะไรแล้วเราก็ต้องไปให้ถึงมัน จุดที่เราดาวน์สุดๆค่ะหรือว่าท้อสุดๆเนี่ยมิ้นท์มีใครที่เป็นกำลังใจหรือมีอะไรที่เราแบบทำให้เราแบบก้าวต่อไปได้ ก็แน่นอนค่ะต้องเป็นครอบครัวอยู่แล้วค่ะ เราก็กลับมาคิดว่าแบบโหยเราซ้อมเหนื่อยแค่นี้เอง อืม แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาเหนื่อยมาแบบมากส่งเราเรียนนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะเหนื่อยกว่าเราเยอะมากๆเลยเนี่ย อืม ทำไมเราจะคุณพ่อคุณแม่ยังทนไหวเลยทำไมเราจะทนไม่ไหว เราแค่ อืม ซ้อมเองสบายด้วยซ้อมกลับมานอนใช่ไหมคะงานก็ยังไม่ต้องทำใช่ไหมคะเนี่ยคือการซ้อมเนี่ยมันก็เป็นงานของเราทำไมเราจะทนไม่ได้ก็เนี่ยค่ะนึกถึงครอบครัวแล้วก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ ใช่ บ่อยไหมครับเวลาไปอยู่เกาหลี บ่อยค่ะแต่ คุย ช่ว วัน ง ไหน แร ก็แบ ก บไลน์หรือว่า เฟซไทม์ค่ะ FaceTime ใช่ค่ะแต่ช่วงแรกก็ยากเหมือนกันเพราะว่าทางเกาหลีเนี่ยจะไม่ให้ใช้มือถือ อืม จริงอะ ห้าม โอ้โห ห้ามโอ้ย เลยใช่ก็จะติดต่อกันยากนิดนึงใช่ค่ะ เขาห้ามขนาดไหนคะ เขาห้ามขนาดไหน เขาห้ามขนาดยึดเป็นยึดมือถือไปเลยเหรอ ยึดเลยค่ะใช่ยึดเลย เลย ยึดเลยโอ้โหโห ลอง ด คิดใน อะ ชีวิตของพวกเราเนี่ยคะวันหนึ่งไม่มีมือถือเนี่ยจะตายเด้อ อันเพราะวันหนึ่งไม่ จะขาดใจ วันหนึ่งไม่มีโทรศัพท์มือถือเราแย่ไหมแย่ไหมมินครับไม่ได้ใช้มือถือกี่เดือน อย่าถามว่ากี่เดือนค่ะ มันเป็นปี คุณนี่นะ นี่ นี่นะคือคนที่เขาเดบิวต์มาแล้ว เรียกได้ว่า ใช่ค่ะ กว่าจะได้เดบิวต์เป็นปีนะฮะ โดยที่ไม่ได้ใช้มือถือเลย อืม ซ้อมเป็นเด็กฝึกอยู่กี่ปีครับ 2 ปีค่ะ 2 ปีถึง ใช่ จะได้เดบิวต์ ใช่ค่ะ เดบิวต์ครั้งแรกเลยก้าวแรกที่แบบค่ายบอกเลยนะว่า เฮ้ย จะได้เดบิวต์แล้วนะ ค่ะ เฮ้ย อัดเพลงเดี๋ยวจะมีขึ้นสเตจเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นโน่นรู้สึกยังไงครับ ดีใจค่ะ เพราะว่าแบบว่าตอนซ้อมเนี่ยโหยพวกเราเหนื่อยกันมากจริงๆคือว่าทุกคนศิลปินทุกคนเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันหมด แต่ว่าแบบพอเราได้ยินคำนั้นเนี่ยเหมือนแบบว่าเฮ้ยฝันเราจะเป็นจริงแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องไปเผชิญข้างหน้าอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะโหยแบบร้องไห้กันทุกคนเลย เราให้กันทุกคนเลย ใช่ ถ้าเป็นการเดบิวต์สเตจแรกที่ขึ้นเลยคือ ค่ะ เวทีอะไรครับ ของ Music Bank ใช่ค่ะของ Music Bank มิวสิกแบงค์ใครเคยดูมิวสิกแบงค์บ้างยกมือวินาทีแรกที่ก้าวขึ้นมิวสิกแบงค์คือ มันไม่ใช่แบบว่าเป็นสเตจมาร้อง ค่ะ โชว์เสร็จแล้วกลับถูกไหม ใช่ค่ะ มันเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย คือสำหรับแบบการทำงานของเกาหลีนะคะ คือตอนเช้าเนี่ย7 โมงเช้าทุกคนจะต้องไปถึงที่สตูเพื่อซ้อมก่อนอัดใช่เทสไมค์เทสเครื่องเสียงเทสเพลง แล้วหลังจากนั้นก็ไปแต่งหน้าแล้วบ่าย 3กลับมาเนี่ยก็คือเทสกล้องว่าแบบก่อนเข้ารายการเนี้ยจะเป็นยังไงใช่ไหมคะแล้วก็6 โมงเนี่ยเริ่มจริง แล้วเลิกประมาณ 3-4 ทุ่มคือต้องอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทุกวีคค่ะ ทุกวีค ใช่ คือเรียกว่าวันหนึ่งกว่าจะโชว์ออกมาได้เนี่ยมันผ่านการเตรียมตัวมาแบบสุดยอดจ ใช่ค่ะ ริงๆถามมิ้นหน่อยว่าวันหนึ่งสมมติเราจะขึ้นมิวสิกแบงค์เนี่ยต้องเต้นทั้งหมดกี่รอบ โอ้ขึ้นเหรอคะ ก่อนจะขึ้นทั้งซ้อมด้วยอะไรด้วยทั้งหมดเราเต้นทั้งหมดกี่รอบคะ
มันนับไม่ถ้วนมากเลย เพราะว่าอย่างซ้อมอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนเนี่ย อันนี้คือตอนเป็นเด็กเทรนนะคะ ค่ะ คือ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็อยู่แต่ห้องซ้อมแล้วอ่ะ กินอยู่ห้องซ้อมว่างั้นเถอะ ใช่ค่ะ ที่ถ้าปูเสื่อนอนที่ห้องซ้อมได้นี่คื ใช่ โอ้ยเขาคงปูไปแล้ว คือห้ามบอกเลยแล้วก็เบรกได้แค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นคือตอนพักเที่ยงกับตอนกินข้าวเย็น พักเที่ยงกับกินข้าวเย็น ใช่ค่ะ ร้องไห้บ้างไหมเวลาเต้น โอ้ยเยอะค่ะบอกเลยบ่อยมากตอนแรกๆเพราะว่าต่างถิ่นแน่นอนบ้านไม่ใช่บ้านเรา เราต้องแบบมีท้ออยู่แล้ว เพราะเราไม่เข้าใจเขายิ่งภาษาไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็พูดเหนือด้วยนี่ ใช่แล้วเขามองเราเป็นแบบตัวตลกเลย เราเหมือนเป็นตัวตลกใช่ไหมเพราะเราเป็น ใช่ ลูกเธอ ค่ะแบบไม่ค่อยใส่แบบไม่ค่อยคิดเยอะดีกว่าใช่ ไม่ค่อยคิดเยอะ ใช่ก็คือเขาตลกก็วันนั้นตลกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็ไม่อยากไปคิดอะไรมาก เพราะถ้าเราคิดเนี่ยมันจะทำให้เรากดดันยิ่งขึ้นแล้วครั้งหน้าต่อไปเนี่ยเราครั้งหน้าต่อไปเราจะแบบไม่กล้าพูดอีกเลยหนูก็ตอนแรกหนูก็เป็น แต่พอหลังๆมาเนี่ยอยากขำก็ขำไปเราก็ถือว่าแบบว่าเราสร้างสีสันให้เพื่อนๆอย่างนี้เพราะว่าถ้าไม่มีเราเขาก็ไม่ขำกันใช่ไหมเครียดโหยซ้อมเต้นอย่างเดียวไม่ได้มันต้องขำกันบ้าง นะเป็นสาวอารมณ์ดีด้วยนะคะ มิ้นท์น่ะ ค่ะ ทำงานทั้งที่ไทยด้วยแล้วก็ที่เกาหลีด้วย การ ค่ะ ทำงานค่ะกับทีมไทยกับทีมเกาหลีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคะ มินคิดว่ามันเหมือนกันหมดเลยนะคะ แค่ต่างภาษา ต่างภาษา ใช่ใช่ค่ะ แต่ที่เกาหลีเนี่ยเขาจะแบบโอ้ยเป๊ะมากเรื่องเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยไปสายปะคะ ไม่เคยค่ะ ใช่ มี ต้องไปก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนไปสายเนี่ยเขาจะโดนอะไรอะมิ้นท์ เขาจะโดนอะไรเหรอคะเขาก็ไม่โดนอะไรค่ะ แต่เขาจะแบบว่าจะแบบโดนมองว่าแบบ คือเขา นี่ เข้ม นิดนึง งวด แบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ พูดถึงเวลาพอเดบิวต์สเตจไปแล้ว มีสเตจไหนบ้างคะที่น้องมิ้นประทับใจมากที่สุดตั้งแต่แบบออนสเตจมา มินคิดว่าทุกสเตจเลยค่ะ ใช่ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบร้องชอบเต้นชอบอยู่บนเวทีชอบเห็นทุกๆคนอย่างเงี้ยค่ะ ยิ้มให้เรากรี๊ดให้เราอะไรอย่างนี้ ใช่เพราะฉะนั้นทุกสเตจเนี่ยมันมีความประทับใจหมดเลย ประทับใจหมดเลย ค่ะ ทุกสเตจนะครับผมอย่างล่าสุดที่มาทำงานที่ไทยมีซิงเกิลไทย ถามเลยว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะเราสอนเจมินร้องเพลงไทย ยากไหม โอ้เจมินร้องเพลงเพราะอยู่แล้วค่ะต้องบอกเลย อาจจะมีร้องเพลงเพราะไหมครับ ใช่ค่ะ ถ้าทุกคนได้ฟังนะคะ เพลงนั้นคือแบบว่า เฮ้ยทำไมพี่มิ้นร้องเพลงไม่ชัด คือใครเป็นมิ้นร้องเพลงไม่ชัด เพราะว่าส่วนใหญ่มิ้นจะแรปใช่ไหมคะ สรุปแบบว่าเจมินนี่ร้องเหมือนคนไทยมากๆ แล้วก็คือเหมือนแบบคนที่เขาพื้นฐานร้องเพลงดีอยู่แล้ว แค่เปลี่ยนแบบสำเนียงนิดหน่อยนะโอ้โหหัวเขาเร็วอยู่แล้วค่ะง่าย เชื่อว่าม ก ใครฟัง The Only One นะแยกไม่ออกจริง จริงไหมแยกออกนะแยกไม่ออกจริงนะวะเฮ้ยนั่นเจมินร้องหรือมินร้อง ใช่ค่ะ เรียกว่าชัดขนาดนั้นก็ต้องใช้เวลาซ้อมนานปะคะ ก็ซ้อมนานอยู่เหมือนกันค่ะเพลงนั้นใช่ แล้วเพลงนั้นคือบินกลับมาทำงานที่ไทยหรือ ค่ะ ว่าทำงานอยู่ที่เกาหลีครับ ก็ตอนนั้นบินกลับมาที่ไทยอะค่ะ ใช่มาทำงานกันที่ไทย แล้วก็แต่บินไปบินมาอยู่เนี้ยค่ะ บินไปบินมาอยู่อย่างนี้ ใช่ค่ะ โอ้โห แน่นอนว่าหลาย ๆ คนนะคะที่ดูน้องมิ้นอยู่อย่างเงี้ยก็ต้องมีน้อง ๆ หลายคนที่อยากจะเป็นอย่างเราบ้าง ค่ะ มิ้นมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับ มีฝัน น้อง ๆ ที่ มี มี ฝั ฝั น น ก็จริงๆแล้วมันก็มีคำเดียวเหมือนที่บอกไปอะค่ะ ต้องขยัน อืม ใช่ขยันเยอะๆค่ะ แล้วก็อย่าท้อได้แต่อย่าถอย นี่ ดีกว่า ท้อได้แต่อย่าถอย ใช่ค่ะก็หนูคิดว่าถ้าทุกคนขยันซ้อมตั้งใจเนี่ยมันได้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่ที่ว่าโอกาสเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ เราต้องทำตัวให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าโอกาสไม่ได้มาตลอดเวลา ใช่ไหมคะ สมมติอยู่ดีเดินออกไปปุ๊บ เฮ้ย โอกาสมาแล้ว แต่เราไม่พร้อมเนี่ย เราก็เหมือนทิ้งโอกาสฟรีใช่ไหมคะ ใช่ ต้องทำตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่โอกาสมาปุ๊บ เราจะได้คว้ามันไว้ได้ ค่ะ นี่น้องๆให้อย่าลืมนะครับ ใครที่มีฝันพี่มิ้นบอกเราว่าต้องทำยังไง เตรียมตัวเองให้ พร้อม อยู่เสมอนะครับ โอกาสมาคว้ามันเอาไว้ได้เลยอ่ะ ใช่ค่ะ พูดถึงไทยนี่จีนเขามีสมาชิกคนหนึ่งเขาไปชิมงานละครมานั่นก็คือ ทวีค่ะ ทองฮี ใช่ แบบดังเปรี้ยงป้างไป ไม่น้อยหน้านะจ๊ะสาวคนนี้ของเรา เออ เออได้ข่าวว่ากำลังจะมีละครนะไหนเล่าซิอะไรยังไง ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็คงเห็นหน้าวินที่ไทยบ่อยๆ ใช่ไหมคะทุกคนก็คงจะงง เอ๊ะ อะไรทำไมกลับบ่อยจัง ใช่ ใช่ ค่าตั๋วเครื่องบินนี่เหมือนแบบว่า จ่ายกันสบายบินกลับบ่อยมากไหน ใช่ เล่า ค่ะเพ ซิ ราะว่ามีถ่ายละครอยู่ค่ะ เรื่องเพลิงตะวันค่ะ นี่ เพลิงตะวันนะคะ ใช่จะออนเร็วๆนี้แหละค่ะ เร็วๆนี้รับบทเป็น
รับบทเป็นรันค่ะน้อง รัน สาวของพี่โรสซิลินทิพย์อีกทีหนึ่ง อ๋อ ตัวละครรันนี่เป็นยังไงคะมิ้น ตัวละครรันเหรอคะ เอาคร่าวๆแล้วกันนะคะเพราะเดี๋ยวคนจะบอกว่าจำอีกภาพหนึ่ง ตัวละครรันเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่า เป็นคนที่เอาแบบว่าเอาแต่ใจนิดนึงเหมือนแบบว่าชอบใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายอะไรอย่างนี้ พอแล้ว เป็นตัวเอง เดี๋ยวไปดูดีกว่า เล่นเป็นคาแรคเตอร์ไม่ใช่ตัวเองใช่ไหม แล้วก็ตอนที่ถ่ายใช่ไหมคะแบบว่าเทคไม่เกิน3เทคมากเลยบอกว่าโอเคแบบโอ้โหถ้าไม่ผ่านเร็วจังเลยเรื่องแรกนะอะไรอย่างนี้ น้องเล่นดีมากเลยเล่นเหมือนมากเลย คือชมใช่ไหมคะพี่ คือปกติถ้านักแสดงใหม่ๆเนี่ยเขาจะต้องเป็นแบบว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ร้อยเทค ใช่ ของเรามากสุดกี่เทค ประมาณอย่างมากสุดก็3หรือถึง5เนี่ยแหละค่ะ นี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่ได้เดี๋ยวต้องรอชมว่ามันจะบอกว่าออกมาเป็นยังไง นี่เดี๋ยวต้องรอชมอ่ะนอกจากตอนนี้มีงานละครแล้วก็อย่างที่บอกมีงานเพลงแล้วมีแพลนอยากจะทำอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับสำหรับตัวมิ้นเองตอนนี้ ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็คือ ก็อย่างที่บอกค่ะ คือเตรียมตัวสำหรับอีกซิงเกิลหนึ่งด้วยค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็คงยังจะคอนเซนเทรตไปที่งานที่เกาหลีงานเพลงใช่ค่ะ งานเพลงอันนี้ไม่ใช่งานที่ไทยด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ เป็นงานที่เกาหลี ใช่ค่ะ รอติดตามกันได้เลยนะครั แล้ว บ เราฟังซิงเกิลคัมแบ็กของมิ้นนะคะ ที่เกาหลีแล้วก็ติดตาม ใช่ค่ะ ละครที่ช่อง 7 ด้วยเพลิงตะวัน เรา จะตามดูไล เดี๋ยว น์ ต่อไป ได้ค่ะ อ่ะทีนี้มา คำถามของพวกเราเยอะแล้ว เอาคำถามของแฟนๆบ้างดีกว่านะคะ ที่ติดโพสต์อิทมานัดต่อ น้องมิ้นอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ปีนี้ 21 แล้วค่ะ ปีนี้ 21 แล้วบรรลุนิติภาวะแล้วนะฮะคำถามนี้ถามได้ครับ คืออะไรทำไมดูแบบ คำ ว่า ถามนี้ถามว่า โหดร้ย พี่มิ้นคะสเปคพี่มิ้นเป็นยังไงคะ อันนี้คือแบบว่าเหมือนมีคำตอบอยู่ข้างล่างเป็นซับ คือทุกคนน่าจะรู้หมดแล้ว สเปคพี่มิ้นเป็นยังไงครับ ค่ะก็ชอบคนไงเดียตลกเหรอ ก็ชอบหุ่นล่ำๆอะไรอย่างนี้ นี่ ตัว หล่อนๆ ตัวไม่สูงมากเหรอถือว่าสูงกลางๆ สูง เพราะว่ามี กลางๆ ตัวเล็กไง เธอตอบเหมือนเธอมีตัวจริงอยู่แล้วเลยอ่ะโอ้ยน้องแบบจืดสเปคต้นข้างล่างบอกว่ามีแล้วด้วย อะไรยังไงพูด ง่ายๆเลยบิ๊กแบงแทยัง น่าจะเป็นคำตอบที่ทุกคนอยากรอฟัง ชอบแทยัง ใช่ค่ะ แล้วเธอก็เคยโคฟเพลงเขาด้วย ใช่ แอบสักนิดนึงได้ไหม โชว์ โชว์สักนิดนึ นาง นแล้วนะ นิดนึงอ่ะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ยจำได้ไหมเนี่ย อันไหนใครเคยดูคลิปที่มินโชว์บ้าง อ่ะ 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 ห้า เอาเจ็ดแปดลา โอ้โหตบมือให้มิ้นหน่อยค่ะเต้นได้ทุกสไตล์จริงๆว่ะ จริงจังสาระอ่ะ จริงจังสาระ จริงจังสาระขึ้นมาด้วย เฮ้ยคือถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่น้องมินโคฟแทยาง อืม ก็บอกเลยว่า ต้องไปดูเจ๋งจริงอะไรจริง ใช่ ถ้าแทยางแบบนี้เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตบิ๊กแบงจะไปดูไหมครับ โอ้ยน่าจะอยู่เกาหลีค่ะตอนนั้น โอ้ยไปข้างล่างบอกว่าต้องไป ติดงานที่เกาหลียังไงก็จะเคลียร์คิวมาดู อันนี้รู้สึกเป็นความต้องการส่วนบุคคล มินชอบผู้ชายหุ่นเฮลตี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบค่ะเขาเรียกอะไรอ่ะมีกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย อ่ามี มีแฟนๆถามมาค่ะว่ามินมีวิธีออกกำลังกาย แล้วก็ดูแลตัวเองยังไงคะ สำหรับมิ้นท์นะคะ มิ้นท์จริงๆแล้ว ไม่ค่อยแบบออกกำลังกายแบบสักเท่าไหร่เพราะว่ามิ้นท์เต้นเยอะใช่ไหมคะใช่มิ้นท์เต้นก็คือเป็นการออกกำลังกายแล้ว แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยทานหรือแต่มิ้นท์เป็นคนทานน้อย แต่ทานบ่อย ทานทีละนิดแต่แบบหิวตลอดเวลา อยู่ตลอดเวลา ใช่แต่ว่าเป็นคนที่แบบเต้นชอบเต้นก็คือเหมือนแบบมันก็เบิร์นไปกับการเต้น แบบเดินก็ยังเป็นจังหวะเต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันก็เลยแบบว่าเผาผ่านตลอดเวลาค่ะ พูดถึงเรื่องการออกกำลังกายการเต้นแล้ว คือมันมีอีกหนึ่งคำถามฮะคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นคำถามที่อัปเดตและเป็นเทรนด์ฮิตตอนนี้มากมาจากเมืองจีนฮะเขาบอกว่าถ้าคุณหุ่นดีจริง คุณจะต้องสามารถเอามืออ้อมมาแตะสะดือได้คือคำถามเขาเขียนมาอย่างนี้จริงๆนะเขาบอก
บอกว่าอยากให้น้องมิ้นทำท่ามืออ้อมเอวมาแตะสะดือให้ดูหน่อยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เราอะทำไม่ได้ ของใครเนี่ย ของใครใครก็ท โอ้โห นี่มินิมีนะคะเนี่ย ใจร้ายมากเลยอ่ะ ำไหนลองทำสิเถอะ โอ้โหยถ้าเราแตะไม่ถึงจะหาว่าเราอ้วนไหม ไหนลองทำสิ เดี๋ยวเอาดู อ่ะ หนึ่งสอง เกือบอยู่นะเกือบอยู่นะ เกือบคือถึงไม่ถึงไม่รู้แต่เอวนางคลอดมาก จริง ไม่ใช่ ถือว่าได้ จริงๆเราไม่ใช่หุ่นไม่ดี แต่แขนมันสั้น ชัดเจนนะทุกคนไม่ใช่ว่าหุ่นไม่ดีนะจ๊ะแต่อันนี้แขนสั้นจ้า มาอีกคำถามหนึ่งดีกว่านะคะ น้องถามมาว่ามิ้นเห็นพี่มิ้นเนี่ยแต่งหน้าสวยก็เลยอยากทราบเคล็ดลับ how to แต่งหน้าให้สวยแบบมิ้นค่ะ เออ เป็นบิวตี้บล็อกเกอร์หน่อยวันนี้ มิ้นท์จริงๆแล้วไม่ค่อยแต่งหน้า แต่ว่าเวลาถ้าสมมติได้แต่งหน้าเนี่ยก็แบบว่าจะกรีดแค่อายไลเนอร์จะกรีดในตาค่ะ คือไม่กรีดลายนอก จะกรีดแบบข้างในเลย จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติ และดูตาโตเวลาถ่ายรูปค่ะ ใช่ ก็จำไปใช้กันได้ ใช่ จะไปใช้กันได้นะจ๊ะใครตาเล็กๆน้องมิ้นมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับชาวไทยบ้างครับผมสำหรับมินิไทยแลนด์ ก็อยากจะขอบคุณแล้วกันค่ะ ที่บอกว่าติดตามกันมาตลอดค่ะ แล้วก็แบบเวลาเราบินไปบินมาเงี้ยบ่อยใช่ไหมคะแล้วก็จะแบบจะไปส่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบเรารู้สึกเกรงใจ เพราะว่ามันบ่อยมากหลังๆนี่ก็เลยเหมือนแบบว่าเราจะไม่ค่อยจะแบบอุ๊บไว้ว่าแบบเราจะกลับวันไหนหรือมาวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่ๆนี่ก็แบบว่าตามตลอดตามทันตลอดใช่ค่ะน่ารักมาก ก็แบบว่าขอบคุณแล้วก็รักทุกคนมาก ขอบคุณแล้วก็รักทุกคนมาก เย่นี่เป็นความในใจจากมินนะครับ แต่ที่แน่ๆวันนี้ แฟนๆ ก็มีความในใจ มีความในใจจะมาบอกน้องมินด้วยนะครับผม ค่ะ อันไหนขอ ก็ด้วยความที่เราก็เจอกันบ่อยเนอะแล้ว ใกล้ๆปากครับ ก็จะบอกว่าแฟนคลับทุกคนรักมินมากนะ แล้วก็เป็นห่วงมินมาก เวลาทำงานก็พักผ่อนบ้างแล้วก็อย่าหักโหม ค่ะ ทุกคนรักมินมาก แล้วก็จะบอกว่าเวลาที่มินเดินทางทุกครั้ง จริง ๆ ไม่ใช่ว่าแฟนคลับไม่อยากจะไปรับไปส่งแต่ว่า บางทีกลับบ่อยไปนะ กลับบ่อยไปนะ แล้วก็แต่ว่าแฟนคลับทุกคนก็เต็มใจที่จะไปหามิ้นแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อมิ้นนะ ยังไงก็สู้ๆแล้วก็วันนี้ พวกเราเหล่าแฟนคลับเหล่านี้นี่มีไทยแลนด์ทุกคนมีของที่จะให้มิ้นด้วยอย่างหนึ่งก็ขอเชิญเลยค่ะ ตบมือครับเย้ คนเอาไว้ใครอ่ะ ใครอ่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีครับพี่โรสครับไหนเปิดหน่อยสิอันไหนเปิดหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you ยก Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy Birthday to you เย้ คำซอมิดา ใครอ่ะ อ๋อ ใครอ่ะ คนนี้นะคะนี่คือพี่สาวของหนูเองค่ะ เฮ้ยพี่โรสครับอ่ะให้พี่โรสพูดอะไรกับน้องมิ้นหน่อย ก็แฮปปี้เบิร์ดเดย์นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าพอดีเล่นละครด้วยกันแล้วเราก็เลยเหมือนช่วงนี้สนิทกัน แล้วก็เนี่ยค่ะ อยู่ข้างหลังเขาก็ใช้ให้เอาขึ้นมาก็เลย ก็เลยอ๋อไม่ใช่เต็มใจค่ะเต็มใจก็อวยพรให้โตไวๆนะ โตไวๆ แล้วก็ให้ครบอันนี้ครบ 13 ขวบแล้วนะก็ให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็งานเยอะๆนะ แล้วก็เป็นเด็กดีของแฟนคลับนะ ครับโอ้เย้คือเราแอบรู้มาว่า เราแอบรู้มาว่าเราแอบชวนพี่โรสมาวันนี้ด้วยใช่ไหม ค่ะ เราชวนพี่โรสมาด้วยใช่ไหม หนูไม่ได้ชวนเขามาเอง ค่ะพี่โรสอ่ะบอกมินว่าไม่ว่าง ใช่แต่แอบมาเซอร์ไพรส์นี่ ก็ Happy Birthday วันเกิดมินล่วงหน้า ล่วงหน้านะครับผม ค่ะ ก็มาเซอร์ไพรส์กันในงานของเราเลยเย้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 มินครับฝากผลงานให้แบบว่า
คุณผู้ชมทุกคนเลยดีกว่าว่าแบบ ช่องทางไหน ช่องทางไหนอะไรยังไง ได้ ติดตามกันได้เมื่อไหร่ฮะ ค่ะก็ฝากอย่างแรกเลยนะคะ เรื่องเพลิงตะวันแล้วกัน เพลงมิ้นท์เนี่ย ก็เร็วๆนี้อีกเหมือนกัน เร็วๆนี้ ใช่ เหมือนกั ค่ะ น แต่ว่าจะอะไรยังไงเป็นแนวไหนเนี่ยก็ต้องติดตามชมกันค่ะ แต่รับรองว่าใหม่แน่นอน ทุกคนไม่เคยเห็นอย่างนี้ ค่ะไปติดตามเราได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะมิ้น ก็ตาม IG มิ้นท์ได้เลยค่ะ หรือว่า ค่ะ เพจรีลันมิวสิกค่ะ ครับผม ค่ะ เอาเป็นว่าก็ฝากผลงานของหนึ่งสาวไทยคุกไลน์คนนี้ด้วยขอเสียงดังๆให้กับน้องมินค่ะ 이 겨울이 먼저 날이야